วันนี้เรามารวมตัวกัน ตอนที่กำลังจะปีใหม่แล้วก็กำลังจะจบปีแล้วเนาะแบบว่ายังไงกันบ้างเป็นยังไงกันบ้างแบบตั้งแต่เดบิวต์มาวันนี้เพราะว่าก็ถือว่าเป็นปีแรกของพวกเราที่ได้เซเลบรตคริสต์มาสในฐานะที่เป็นแกมมาเป็นวงเนาะปีนี้ก็คือรีแคปเลยก็คือเรามีกันทั้งหมด4เพลงใช่ปะก็คือเพลงเดบิวต์ก็คือ Turn It Into Gold เพลง2 Summer Break เพลง3มาทาดอร์เมลาดอร์เพลง4โฮท้ายซึ่งแต่ละเพลงอ่ะมันก็มีแบบเวอร์ชันพิเศษด้วยซึ่งจริงๆแล้วแบบเราเริ่ม journey ของเราที่เป็น artist ที่ Turn It Into Gold เนาะใช่เราถามทุกคนว่าตอนแบบช่วงเวลาของการเตรียมตัวเดบิวต์ช่วงเวลาเดบิวต์ทุกคนรู้สึกยังไงคือรู้สึกว่าตอน Turn It เนี่ยตอนที่พวกเราได้ฟังก็จริงๆก็ถือว่าเป็นครบ1 ปีในฐานะที่เราได้ฟัง Turn It Into Gold ใช่ไหมได้ฟังช่วงคริสต์มาสเนาะใช่แน่นอนว่าตอนเราได้ฟังครั้งแรกเรารู้สึกว่าแบบเพลงนี้แหละจะเป็นการเปิดตัวของแกมมาที่แบบแกมมาสุดๆอ่ะโคตรจะแกมมาถูกตอนนั้นฟังครั้งแรกร้องไห้เลยจริงจำได้ปะเป็นเพลงมันที่ฟังก็ร้องไห้ใช่มันตื้นตันร้องไห้เพราะเพลงเดบิวต์ไงตื้นมัน ตัน รู้สึกว่าแบบเพลงเดบิวต์เรา แล้วแบบฟังแล้วมันก็รู้สึกแบบอันนี้หรอที่เราจะได้ร้องที่เราจะได้เต้นที่เราจะเป็นแบบเพลงเรา yes แล้วคือพูดถึงซ้อมอะคือเราซ้อมแบบเพลงนี้แบบนานมากนานที่สุดครึ่งปีใช่เพราะว่าด้วยเขาเป็นเพลงแบบเดบิวต์พวกเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้เวลาซ้อมเยอะมากจนถึงวันแบบเพรสคอนอะไรเอาเล่าถึงวันเพรสคอนจนจะเพรสคอนยังซ้อมอยู่เลยเป็นไงทุกคน last minute วินาทีสุดท้ายยังแบบจำความรู้สึกวันเพรสคอนได้เลยก็คือวันเดบิวต์ของพวกเราวันที่6 มิถุนายนใช่วันนั้นเรียกได้ว่าเป็นวันที่ทุกคนคงจะแบบตื่นเต้นสุดอ่ะใช่แบบสุดยอดในช่วงปีนี้เรียกคือจำได้ว่าก่อนขึ้นเวทีอ่ะที่แบบว่าพี่เขาจะให้เรานั่งที่เก้าอี้เรียงกัน5 คนใช่ปะทุกคนเป็นไงทุกคนสวยมากเหมือนประกาศนางงามมาอยู่ประกาศนางงามคนละ3 วีก็ลุกขึ้นยืนอีกแล้วในชีวิตไม่เคยสั่นขนาดนั้นด้วยซ้ำอ่ะแบบมันชามันทุกอย่างมันแบบเหมือนเป็นครั้งแรกที่จะให้คนเห็นสิ่งที่เราซ้อมมาตลอดแล้วก็สิ่งที่เราเตรียมมาวันนี้จะได้เห็นสู้สาธารณะไปนี้เพลงแรกมาใช่ไหมซึ่งก็คือ Turn It Into Gold เราก็มูฟไปเพลงที่2ของพวกเราซึ่งแบบสไตล์แบบต่างกันแบบสวิตช์กันเลยเป็นอย่างเงี้ยประเด็นคือความพิเศษคือเราถ่ายซัมเมอร์เบรกก่อนเธอนี่ใช่จริงอันนี้เป็นความลับเนี่ยแล้วมาเปิดเผยตอนนี้ใช่กองนี้เราไปถ่ายที่ต่างจังหวัดด้วยใช่เป็นครั้งแรกที่ถ่าย MV เป็นครั้งแรกที่ออกต่างจังหวัดด้วยกันใช่เป็นทริปแรกที่เราไปด้วยกันแล้วก็ได้ออกกองด้วยเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราแบบสนิทกันแล้วก็รู้จักกันมากขึ้นด้วยจริงคือตอนไปที่ซัมเมอร์เบรกเรารู้สึกว่าแบบมันเหมือนเป็นการเชื่อมบอนดิ้งเลยเนาะเขาจะมีเอาติ้งกันใช่ไหมปกติบริษัทครั้งนั้นก็คือเหมือนแบบเป็นการออกกองด้วยครั้งแรกแล้วก็เหมือนเป็นการเอาติ้งให้พวกเราได้มาจูนกันแบบ as a group ครั้งแรกเลยที่ได้ไปออกสนุกมากแล้วก็อากาศดีมากแล้วก็เป็นแบบกองที่ถือว่าแบบก็โหดมากสำหรับเราเหมือนกันนะเพราะว่าแบบด้วยความที่มันเป็น outdoor ใช่ปะใช่outdoor มันก็ต้องเหมือนแบบสู้กับแดดสู้กับลมสู้กับหลายอย่างต้องสวยนะก็สวยด้วยเราชุดต้องเลิศด้วยใช่ภาพออกมาคือไม่ร้อนภาพเย็นมากคือใน MV บอกเลยว่ามันแบบว้าวต่างประเทศใช่ป่ะมันดูแบบโอ้ my god so cozy ใน MV มันดูอากาศดีมากมีหิมะด้วยใช่มีหิมะดูหนาวมากความจริงเป็นไงความจริงเป็นไงไม่จริงเหรอร้อนไม่เพราะว่าใน MV เราเล่นเป็นซีซั่นใช่ไหมแบบซีซั่นเชน4 ซีซั่นเราก็เลยเหมือนแบบต้องถ่ายในแต่ละฤดูซึ่งเราก็ต้องรังสรรค์ประเทศไทยเนี่ยแหละให้เป็นทั้ง4 ฤดูใช่ช่วงนี้ประเทศไทยมี1 ฤดูก็คือร้อน มันมีซีนนึงที่หนูชอบมากน่าจะเป็นช่วงที่แบบเราต้องทำอารมณ์กันใช่ก็คือที่เห็นใน MV พวกเราก็จะมีแบบร้องไห้ใช่ไหมรอบกองไฟไม่ใช่น้ำตาเทียมนะคะเป็นน้ำตาจริงค่ะน้ำตาคนพวกเรานี่แหละค่ะจริงเลยไม่คือด้วยความที่เหมือน Summer Break เราเล่น MV เป็น Storyline มันก็เลยจะมีการแบบว่า acting ทั้งแบบ acting ทั้ง MV เลยก็รู้สึกว่าเป็นครั้งที่ได้เหมือนใช้แบบว่าสิ่งที่เรียนมาตอนเป็นเทรนนี่ก็คือสกิลกับ acting แล้วก็แบบจูนอารมณ์ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใหม่แล้วก็สนุกมากใช่คือจีแบบเป็นพี่โตสุดชอบจีร้องไห้แล้วแบบน้องๆต้องแบบคือนี่ไม่เคยร้องไห้ต่อหน้ากล้องแล้วแบบทีมงาน30 ชีวิตเมื่อหลังตื่นเต้นมากมันไม่ใช่แค่ storyline เฉยๆแต่ว่ามัน
เชื่อมโยงกับตัวเรา ซึ่งมันเลยทำให้รู้สึกว่าทุกครั้งที่กลับไปดู MV นี้มันจะรู้สึกพิเศษ แต่ว่าพอได้เรียน acting มาแล้วก็ได้ใช้ summer break ใช่ปะดอยิ่งได้ใช้ acting อันนี้คือแบบเล่นกับคน จริง ใหม่ๆเล่นกับ จริงๆ พี่ในวงการอีกที เป็นอะไรที่แบบใหม่มาก ใหม่ สุดยอด เพราะว่าก่อนหน้านี้ Turn Into Gold กับ Summer Break คือเราเล่นกับพร็อพ แล้ว ตอนนี้เราเล่นกับมนุษย์ เราแบบมี CG เรามีฉากเรามีแบบสตู ใช่แต่มาทาดอคือเราเล่นกับมนุษย์ มนุษย์ค่ะ มนุษย์ที่ขยับได้ แล้วเขาเป็นแบบ ใช่ รุ่นพี่ในวงการคือเขาก็แบบ ใช่ เขาเจ๋งมาระดับหนึ่งแล้วเราต้องแบบพี่ จริงๆแล้วมาทาดอก็เป็นเพลงที่เหมือนแนวเพลงเราก็เปลี่ยนด้วย ใช่ ใช่แบบคอนเซ็ปต์เราก็จะมีความโตเป็นสาว จริง จะมีความโตขึ้น โตขึ้นความจริงนี่ว่าแบบมันเปิดเหมือนแบบเปลี่ยน choose your skin อะ choose your skin what character you wanna be อะไรอย่างงี้ วันนี้คุณอยากจะเป็นผู้หญิงแบบไหน วันนี้อยากเป็นผู้หญิงแบบไหนเธออยากเป็นสาวแกล้งแต่ว่าอยากเป็นสาวแบบสวยเนาะสัดเซ็กซี่ มาทาดอพี่ฟิน แต่ก็ยังมั่นใจอยู่อ่ะ มาทาดอสาวซิ่งละเราไปเพลงที่ 4 แล้วก็โตขึ้นมาอีก เป็นสาวซิงแล้วก็เป็นสาวอะไรอีก เป็นสาวญี่ปุ่นเพราะตอนนี้เราไปถ่ายที่ญี่ปุ่นที่ต่างประเทศโชว์ไทย แต่ว่าประสบการณ์การไปญี่ปุ่น ตอนซัมเมอร์เบรกเราไปต่างจังหวัด แต่จังหวัดด้วยกัน อันนี้เป็นต่างประเทศด้วยกัน อัปเกรด ปูนไปอีก อะไรใหม่ อะไรใหม่ ใหม่ๆจริงๆ เหมือนเราใช้ชีวิตด้วยกันแบบใช้ชีวิตอะ ใช่ชีวิต ๆ ไม่เพราะช่วงนั้นแบบว่าก่อนที่จะบินอะเราซ้อมกันทุกวัน ใช่ แล้วเราเจอกันแบบ 24/7 เจอกันทุกวัน ใช่แบบบายบายเจอกันพรุ่งนี้อย่างเงี้ย พอไปญี่ปุ่นอ่ะมันก็มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะจะเรียกว่า ภาษาปะ ใช่มันก็คือแบบอุปสรรคเล็กๆน้อยๆก็คือเรื่องภาษา เพราะว่าเราก็พูดได้แบบภาษาไทยภาษาอังกฤษใช่ไหมพอเขาญี่ปุ่นเขาก็จะพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นหลักแล้วทีเนี้ยพอเราพยายามจะสื่อสารกับเขาเนี่ยมันก็จะแบบใช้คำเดิม มีการใช้ภาษามือเนี่ย this one yes yes くださいありがとうございます oh yes please yes yes ちょっと待ってください ไอ้คำว่าอาริกาโตโกไซมัสเนี่ยได้ยินเยอะที่สุดละในกอง 1,000 รอบต่อวันนะ จริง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  ใช่แล้วก็ในซีน MV ของเราเนี่ยก็ได้ร่วมงานกับ เป็นไม่ใช่พระเอก นางเอก เป็นนางเอกเพราะใส่กระโปรงฟูฟ่องเลย น้องเป็น โอเคนะ ก็ใส่ชุดโคกาดอทด้วยนะ เขา น่าจะเป็นนางเอกอะน้อง ไอโบ ไอโบน้องหมาหุ่นยนต์นะคะซึ่งก็มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะต้อง จูนกับน้องจูนกับน้อง จูนกับน้อง ใช่แต่ว่าความยากอีกอย่างก็คือพอน้องเป็นหุ่นยนต์ถ้าเป็นหมาจริงใช่ไหมมันก็จะมีความยากด้วยการแบบคอนโทรลน้องให้แบบน้องนิ่งหรืออะไรอย่างนี้แต่พอเป็นหมาหุ่นยนต์มันก็จะเป็นเรื่องของแบบ เทคนิค เทคนิคแหละ ใช่ ว่าเราต้องทำไงให้น้องทำท่าทางนั้นท่าทางนี้ แล้วเป็นหมาหุ่นยนต์ไม่พอหมาหุ่นยนต์ญี่ปุ่น เออ พูดไม่ได้อยู่แล้ว น้องชื่ออะไร หนักกว่าเดิม ใช่คุยกับเราไม่รู้เรื่องนะ เพราะน้องน่าจะฟังออกแต่ภาษาญี่ปุ่น ตั้งแต่คัมแบ็กแรกไม่ใช่คัมแบ็กแรกสิเพลงแรกเพลงที่ 2 เพลง 3 เพลง 4เนี่ยแกมมาก็เหมือนแบบค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆเนาะไม่ว่าจะทางประสบการณ์หรือว่าภาพลักษณ์อะไรต่างๆ ก็ตามเอาจริงๆก็รู้สึกว่ามันไวมากที่แบบ คือแบบเราแทบจะคัมแบ็กทุกเดือน เราซ้อมแทบทุกวัน เราเจอหน้ากันทุกวันเลย แต่เราคนพวกเรามีความแบบเหนื่อยไหมถ้าถามแบบเหนื่อยไหม อืม มันก็มีเหนื่อยบ้างนะ คือการที่แบบเราใช้ร่างกายทุกวันแล้วเราก็ต้องมี mentally ที่มันแบบแข็งแรงด้วยอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับเราต้อง handle ตัวเองให้ดีที่สุด ซึ่งมันก็มีบ้างแหละวันที่เราจะแบบ ใช่ วันที่เราแบบ จะไม่เต็มร้อย ใช่ เราก็ทำหลายอย่างด้วยแล้วก็ต้องจัดการเวลาตรงนั้นให้ดี เพราะว่าหลาย ๆ คนก็ยังเรียนอยู่ ก็ถูก ใช่หรือแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพที่แบบบางทีเราก็ไม่ได้แบบสุขภาพดีขนาดนั้นในเรื่องอากาศแล้วก็เรื่องอุบัติเหตุเล็กน้อยเจ็บตัวบ้าง คนที่เจ็บตัวมากที่สุดอาจจะ อาจจะเป็นปิงปอง แรกๆเราแบบช่วงที่เราเพิ่งเดบิวต์เหมือนเราก็ยังเพิ่งแบบว่าปรับตัวเนาะทั้งเรื่อง เวลานอน เวลาซ้อมเวลาทำงานไปเรียนด้วย แต่ว่าเหมือนพอไปเรื่อยๆเหมือนพอเราเริ่มปรับตัวได้อะเหมือนแบบร่างกายมันเริ่มแบบ stable มัน ใช่ ก็จะ แล้วด้ เริ่ วย ม ควา ชิ ม น ที่เหมือนเราแบบมีแพชชั่นกับสิ่งนี้มาก เราเชื่อว่าแบบทุกคนแบบมีแพชชั่นกับสิ่งนี้มาก ถึงมันจะเหนื่อยแต่ก็รู้สึกว่าทุกคนสนุกแล้วก็แบบเหมือนพร้อมที่จะมาทำงานรู้สึกแบบช่วงนั้นนะพูดบ่อยมากว่าแบบโอเคถึงจะต้องปรับตัวหลายอย่าง แต่รู้สึกว่าสนุกกับการที่จะได้ปรับตัวแล้วก็เหมือนได้เรียนรู้ลองสิ่งใหม่ๆกับสิ่งนี้ จริง ตื่นเต้นทุกครั้งเวลาได้ฟังแบบ
เดโมเพลงใหม่ ใช่ ที่แบบวันนี้แกมมาจะเป็นใคร อยากเป็นผู้หญิงแบบนั้น ผู้หญิง อยากบอกอะไรกับตัวเอง หนูก็คงคิดว่าแบบว่าเก่งมากๆแล้วที่แบบทำมาได้ขนาดนี้ทำต่อไปเป็นแกมมาที่ดีขึ้นไปอีก แล้วก็มีผลงานที่ดีให้ทุกคนรับชมค่ะ ก็อยากบอกกับตัวเองเหมือนเดิมทุกครั้งว่าแบบขอบคุณตัวเองที่แบบไม่ยอมแพ้ อืม จริงๆเพราะเพราะ เก่งมาก ขออย่าเพราะรู้สึกว่าถ้าเราเลือกที่จะแบบล้มความคิดความฝันตัวเองไปตั้งแต่ตอนนั้นน่าจะตอนนี้ทำอะไรอยู่นึกภาพไม่ออก เก่งมาก หมดโฟกัส จริงจริงจริง อาจจะทำอย่างอื่น ก็คล้ายๆพี่มิลารู้สึกว่าก็แบบขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้แล้วก็อยากให้ตัวเองใจดีกับตัวเองด้วยรู้สึกว่าแบบเรากระโดดมาตรงนี้แล้วมันเป็น1 สเต็ปแล้วแต่กว่าจะไปอีกหลายสเต็ปอ่ะก็แบบมันไม่ง่ายแล้วก็อยากให้แบบให้เวลากับตัวเองแบบหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้แบบเติบโตไปในแบบมีคุณภาพ เป็นแกมมาที่แบบเก่งขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันไป ของจีนก็คล้ายๆกับน้องๆทุกคนก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณตัวเองก่อนอย่างแรกเลยที่เราไม่ล้มเลิกความฝันของเรา แล้วก็เรายังไม่หยุดที่จะทำก็ต้องขอบคุณตัวเองตรงนั้น แล้วก็รู้สึกว่าอยากบอกตัวเองว่าคีปพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็จะเป็นคนที่เก่งขึ้นไปเรื่อยๆในทุกวัน ของสกายอยากบอกตัวเองว่าอยากให้ภูมิใจในตัวเองเยอะๆใช่เพราะว่าจุดที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยก็คือจุดที่สกายเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วอยากอยู่มากๆแล้วก็วันนี้ทำสำเร็จแล้วก็อยากให้ภูมิใจในตัวเองแล้วก็ยังไม่อยากหยุดพัฒนาก็อยากที่จะเป็นศิลปินที่เก่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแกมากก็จะ คนใหญ่คนโต และมาถึงตอนนี้พวกเราก็มีของขวัญที่ พิเศษมากๆ พิเศษมากๆมีของขวัญให้พวกพี่ให้เจมมาวันนี้นะคะเราก็มีของขวัญมามอบให้เจมมาซึ่งนั่นก็คือ เมดเล่เพลง4 เพลงของพวกเรานะคะ ทุกคนพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ไปฟังกันเลย ฉันก็รู้ว่าวันนี้ไม่มีใคร ใจมันเงียบงันเกินจะทนไว้เก็บเอาไว้ลึกข้างในความอ้างว้างของดวงใจ ภาพระหว่างเราค่อยๆเลือนไปและในวันนี้ฉันนั้นก็ไม่มีเธอข้างกายต้องฝืนต้องทนทุกความรู้สึกที่มีข้างใน It was me and you brought my heart into summer skies so still so blue but it won't bring back the love that I knew เธอบอกว่าแค่ขอพักก่อน You went ahead and moved on ได้ดูเปลี่ยนไปแต่ว่าใจฉันไม่ไปไหนเธอร้องเพลงนี้ดังๆเพื่อเตือนตัวเองว่าฉันต้องเริ่มต้นใหม่ Move on autumn leaves me lonely dear ก็คงเหงาเมื่อเราไม่มีกัน Summer breaks my heart each year ถ้าต้องช้ำกี่ครั้งฉันถึงจะเข้าใจ It'll be alright Move
touch it like to reflect is my name. Oh, I'm fully. He spills me under the moonlight, holds me up like it's goodbye. Even if it goes away like the wind, know that I'm missing him, he would make it alright. And he says he choose me every time, this and every life. Me, I'm more your mind, swear he never lied. Wrapped in red with what he said. Need to mad, don't need to say my message. Ooh, I love it. He's all the worldly, kiss me now slowly. This love is a fight I'm pulling. Only, let it go for what I'm falling. Only, risk it all. I want more. I know we go for what I'm falling. Oh my God. So come and try to get to know us. Infinite carrots in a septic. Can see sign up to bring us up. Cosmos got ready for some real love. Hold up, get a taste of this fire. Hold up, give in to desire. Just the obsessed. Already got lights like a sunset. เหมือนฉันมันมีพลังมีมดสะกดและเธอละว่าไงเธอรักนี้มันคือเกมว่าใครรู้สึกมากกว่าคงแพ้ไปโทษที่ไม่เสียดายเสียเธอไม่ได้เสียใจเธอรู้เปลี่ยนใจฉันอยากไปจะไปไม่ต้องกลับมาหัวใจฉันเต้นแรงขึ้นทุกทีเพราะคำที่เธอพูดในวันนี้ว่าเธอจะไปเธอที่ไกลไม่ต้อง set it and to go คือมันเสียลอยขอให้เธอโชคดีพูดอะไรอะ love ไม่ใช่ทาง sorry love ไม่ใช่ทาง sorry yeah give it up turn it into gold let's put it on me into gold everything pour it on me into gold galaxy come alive love ไม่ใช่ทาง sorry ปล่อยให้มันเป็นไปตามใจแล้ววันอะไรแต่ว่าไม่ Feel the beat take the hit ไม่มีหรอกน้ำตา 1, 2, 3 turn back to rise and free so you can see all of this is a real thing girl is one way inside down ready to be shattered yeah this love is so far I'm pulling only let it go for what I'm pulling only risk it all I want more I know we go for what I'm falling I'm set it down ขอให้เธอโชคดีพูดอะไรอะ love ไม่ใช่ทาง sorry love ไม่ใช่ทาง sorry who made it down to go all day to go turn it all let go one more I know he goes for what I'm falling I'm at the top จบไปแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ชอบกันไหมชอบค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันเยอะๆนะ ค่ะก็นี่ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากพวกเราแกมมานะคะก็แกมมาเองก็อยากจะอวยพรถึงเจมมาแล้วก็ทุกๆคนในปีใหม่นี้ให้สุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็มีความสุขมากๆปีหน้าขอให้เป็นการเริ่มต้นอีกปีที่ดีมากๆของทุกคนนะคะ That's right. So happy New Year 2026 to every Gemma out there. We hope you guys have the best year ever and please stay tuned to our upcoming songs and contents. สามารถติดตามพวกเราเกมมาได้ทางเกมมา Official ทุกช่องทางนะคะแล้วก็ตอนนี้มี Open Chat แล้วจิ้มฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง Personal Entertainment ด้วยนะคะ ใช่แล้วค่ะ ติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันค่ะ See you